สวัสดีครับจากตอนที่แล้วนะครับผมได้อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของตัวรถไปแล้วนะครับมาคลิปเนี่ยผมจะมาต่อกันเรื่องระบบไฟฟ้านะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอโทษช่างอ้ำนะครับช่างอ้ำพิจิตรคือผมชื่อช่างอ้ำผิดนะครับต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมจะขาดตัวระบบที่เป็นระบบโซ่นะครับจะใช้โซ่ขับเคลื่อนทั้ง4ล้อนะครับก็มีเป็นมอเตอร์เกียร์ทดแล้วก็เนี่ยใช้โซ่เบอร์420นะครับที่ใช้โซ่เบอร์420เนี่ยเป็นโซ่รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้โซ่เบอร์420เพราะว่าไอตัวเฟืองที่มาติดมากับมอเตอร์เนี่ยถ้าใส่428เนี่ยมันจะกระโดดนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์420แต่มันก็ยังมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างโซ่กับเฟืองเนี่ยมากไปนิดนึงนะครับก็แนะนำก็คือหาที่เป็น428มาเปลี่ยนซะแล้วก็ใช้โซ่กับตัวสเตอร์เนี่ยเป็น428นะครับแต่ถ้าหาไม่ได้เนี่ยก็ใช้แบบ420ก็ได้แล้วก็มาเป็นตัวนี้เป็นลูกกิ้งล้อประตูเลื่อนของเราเนี่ยแล้วเราก็เอามาล้างร่องออกนะครับให้เข้าโซ่ได้นะครับหรือไม่ต้องล้างก็ได้นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับคือผมก็ไปล้างจนเปลืองตังค์ครับใช้แบบเป็นร่องใส่มาแต่ข้อเสียมันโซ่มันก็จะโดดขึ้นมาเยอะนิดนึงไว้ลองโซ่ที่ดึงขึ้นมาแบบนี้ก็คือมันก็จะช่วยให้แบบหญ้าหรือต้นไม้เลยเนี่ยมันไม่เข้ากับโซ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่ผมให้เครดิตไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับการทำแบบนี้ตัวสเตอร์เนี่ยก็จะเป็นสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์นะครับเบอร์420เหมือนกันเบอร์420 48ฟันนะครับแล้วก็จะมีดุมที่ทำขึ้นมายึดสเตอร์กับตัวล้อนะครับไอตัวดุมตัวเนี้ยสำหรับผมแล้วเนี่ยเจ็บหนักที่สุดนะครับเพราะว่าทำไม่เป็นนะคือจะต้องจ้างช่างนะครับตอนเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนทำขายนะครับก็คือว่าถ้าใครทำขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องแบบว่าคิดเองแล้วก็ไปให้ช่างที่ทำนะครับทำก็เลยโดนไปหลายตังค์อยู่นะครับไอ้เรื่องดุมตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแพงมากซึ่ง4ล้อเนี่ยก็ตกล้อละพันกว่าบาทนะครับกว่าจะได้ดุมตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไม่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับระยะที่ทำมาเนี่ย4อันเนี่ยได้ช่างที่ฝีมือไม่ค่อยดีก็ไม่เท่ากันเลยครับทั้ง4ล้ออันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมถอดใจที่จะหยุดทำก็เพราะไอ้เจ้าดุมยึดล้อเนี่ยแหละครับพอมาพักหลังๆเนี่ยมีคนทำขายเยอะเลยนะครับมีอยู่ 2-3 เจ้าเลยก็ลองค้นหาดูนะครับไม่ยากนะครับโอเคก็จบเรื่องล้อไปนะครับอันนี้เป็นตัวทำให้โซ่ตึงเฉยๆไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อภาคไฟฟ้ากันนะครับในระบบภาคไฟฟ้าหรือตัวกล่องควบคุมเนี่ยผมขอเท้าความก่อนนะครับก็คือว่าก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันเนี่ยผมได้ลองประมาณสัก 2-3 แบบแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเวอร์ชันแรกๆผมก็ใช้ตัว Arduino เขียนโปรแกรมเอาแล้วก็มาต่อกับตัวบอร์ดไดมอเตอร์ตอนนั้นพบปัญหาว่าไอตัวบอร์ดไดเนี่ยมันพังเร็วนะครับแล้วก็พานให้บอร์ดเสียด้วยบอร์ด Arduino เสียด้วยก็เลยรู้สึกว่าเริ่มสิ้นเปลืองแล้วก็เลยหยุดแล้วก็มาใช้ Arduino บวกรีเลย์ก็ใช้ได้อยู่พักหนึ่งรีเลย์ก็พังจนมาได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตชื่อนะครับคือพี่ธีรยุทธนะครับพี่เขาแนะนำตัวบอร์ดตัวเนี้ยให้ใช้นะครับลองใช้ดูใช้ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยว
เรามาไล่ทีละสเต็ปกันเนาะแหล่งกำเนิดไฟฟ้าของเรานะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นไดชาร์จ24 โวลต์ 35 แอมป์นะครับต่อบวกลบเนี่ยเข้ามาที่แบตเตอรี่ที่ผมใช้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ12 โวลต์ 9 แอมป์นะครับ2 ลูกต่ออนุกรมกันเป็น24 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์ลองจับให้ดูนะครับถ้าเราเอามิเตอร์จับที่แบตเตอรี่นะครับก็จะได้ประมาณ24 โวลต์กว่าๆนะครับอันนี้คือในสถานะที่ตัวไดชาร์จเนี่ยยังไม่ทำงานนะครับตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่24 โวลต์ตัวไดชาร์จเนี่ยผมขออนุญาตบอกอย่างนี้ครับคือปัจจุบันเนี่ยตัวไดชาร์จเนี่ยจริงๆต้องถูกเรียกเป็น alternator นะครับก็คือตัวของมันเองเนี่ยผลิตเป็นกระแสไฟ AC นะครับแล้วก็จะมี regulator เนี่ยแปลงจากตัวกระแสไฟ AC เนี่ยมาเป็น DC นะครับตัวไดชาร์จที่รุ่นที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีอยู่3ขานะครับก็คืออันนี้ขา B ก็คือต่อเข้าแบตนะครับแล้วก็จะมีขา IG กับขา L นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วก็ลองดูการทำงานของตัวไดชาร์จกันก่อนนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องนะครับที่ยังไม่ได้ตัวไดชาร์จเนี่ยยังไม่ได้รอบของมันเนี่ยไฟที่เราต่อจากขาแอลนะครับก็จะติดอยู่นะครับอันนี้คือตัวไดชาร์จเนี่ยยังไม่จ่ายไฟให้นะครับไฟแอลก็จะติดนะครับเดี๋ยวเรามาวัดตัวกระแสตัวโวลต์ที่ได้จากตัวไดชาร์จนะครับก็จะได้ประมาณนี้เองถ้าเราเร่งเครื่องนะครับให้ได้รอบของตัวไดชาร์จให้ทำงานนะครับใช้เวลาดับนะครับแล้วมาวัดที่ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะได้ประมาณ27นะครับ27นี่คือตัวไดชาร์จเนี่ยจะเริ่มจากไฟ27เนี่ยเข้ามาชาร์จที่แบตนะครับไฟ27นะครับ โอเคนะครับจบเรื่องของตัวไดชาร์จกับแบตเตอรี่ไปนะครับพอต่อจากแบตเตอรี่นะครับก็ถูกต่อบวกลบนะครับเป็นวงจรไฟ DC ทั่วไปนะครับเข้ากับตัวกล่องของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูในตัวกล่องของเราว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้ผมทำลูกทุ่งไว้นะครับเพราะว่าน็อตหายไปแล้วเปิดมานะครับตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นตัววัดชั่วโมงการทำงานนะครับอันนี้ผมเพิ่งเอามาติดตั้งมันก็เลยอยู่ที่ประมาณ18 ชั่วโมงนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คันนี้น่าจะใช้ถึง100แล้วนะครับเรามาดูตัวข้างในนะครับตัวหัวใจหลักของมันเนี่ยก็คือตัวควบคุมมอเตอร์นะครับเป็นบอร์ด MOSFET 2 บอร์ดนะครับใช้สำหรับในการควบคุมมอเตอร์ตัวซ้ายตัวขวานะครับแล้วก็ตัว2 บอร์ดเนี่ยจะต่อเข้ากับreceiver นะครับตัว receiver ตัวเนี้ยเป็นยี่ห้อ Five Sky IS IA6 นะครับมาพร้อมกับตัวรีโมทตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวรีโมทตัวนี้ตัว receiver เนี่ยต่อเข้ากับบอร์ดนะครับต่อเข้ากับบอร์ดได้เลยตัวบอร์ดตัวเนี้ยจะเป็นยี่ห้อสมายนะครับเป็นของคนไทยทำเองนะครับรุ่นของมันนะครับก็จะเป็น evo 24 v 100นะครับก็คือความหมายของมันก็คือว่าใช้ไฟ24 โวลต์แล้วก็รับกระแสได้100นะครับ100 แอมป์ตัวบอร์ดตัวเนี้ยสามารถเลือกโหมดได้นะครับว่าจะเป็น RC โหมดหรือว่าจะเป็น PWM โหมดนะครับก็คือ RC โหมดก็คือหมายความว่าเราสามารถเอา receiver เนี่ยต่อเข้ากับตัวบอร์ดได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวก PWM โหมดเนี่ย
อาจจะใช้เป็นบอร์ดคอนโทรลเลอร์เนี่ยเขียนโปรแกรมเข้ามาควบคุมอีกทีนึงนะครับการเขียนโปรแกรมคอนโทรลเลอร์เนี่ยก็อาจจะใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในนี้สำหรับตัวผมเองแล้วก็สำหรับรถตัดหญ้าเนี่ยก็คือเอาแค่นี้แหละครับก็สะดวกดีเนาะเราก็จะมีรีเลย์ชุดนี้นะครับเอาไว้สำหรับในการควบคุมมอเตอร์ลีเนียร์นะครับเอาไว้สำหรับยกขึ้นลงใบตัดนะครับก็ต่อเข้ากับรีเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับไม่ต้องเขียนโปรแกรมให้ยุ่งยากเป็นบอร์ดของสมัยโรแมนติกเช่นกันนะครับไทยทำไทยใช้ตัวบอร์ดที่เป็นไดมอเตอร์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายเจ้าอยู่เหมือนกันเนาะก็ลองค้นหาดูนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเนี่ยก็คือเรื่องของกระแสนะเพราะว่าต้องเป็นบอร์ดที่สามารถรองรับกระแสได้มากๆนะครับเพราะว่าตัวรถของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกินกระแสสูงมากเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาตอนเลี้ยวข้อด้อยของบอร์ด2ตัวนี้ครับจากที่ใช้นะครับก็มีอยู่แค่2เรื่องแรกคือราคาสูงนะครับราคาค่อนข้างสูงแล้วเราต้องใช้2ตัวนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของการติดตั้งนะครับจะเห็นว่าเราใช้มอเตอร์2ตัวนะครับเราก็เลยต้องใช้บอร์ดถึง2บอร์ดนะครับบางค่ายเนี่ยก็จะเป็น2ตัวรวมกันนะครับสามารถคอนโทรลมอเตอร์ได้2ตัวในบอร์ดเดียวนะครับแล้วก็มีมิกสัญญาณผมพูดถึงเรื่องมิกสัญญาณนิดนึงนะครับคือในการควบคุมในการบังคับเนี่ยถ้าจะให้มอเตอร์วิ่งไป2ตัวพร้อมกันเนี่ยการทำงานบอร์ด2บอร์ดพร้อมกันเนี่ยตัว Channel เนี่ย Channel ที่เป็น Channel 1กับ Channel 2เนี่ยก็จะต้องต่อแล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับไฟสกายรุ่นนี้นะครับเราต้องไปตั้งค่าให้มันมิกสัญญาณนะครับก็ไปที่กดโอเคนี่นะครับดูติดเพิ่มกว่าเซตอัพอีรูวอนนะครับเลือกที่อีรูวอนตัวนี้ครับแล้วก็ให้เปิดอีรูวอนเป็นออนนะครับแล้วก็ให้มิกChannel 1กับ Channel 2เข้าด้วยกันนะครับถ้าเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวคอนโทรลของเราเนี่ยก็จะถูกทำงานพร้อมกันแต่ถ้าตัวรีโมทของเราเนี่ยไม่มีตัวมิกChannel 1 Channel 2เนี่ยไอตัวบอร์ด2บอร์ดเนี่ยจะต้องพึ่งพาเป็นบอร์ดมิกอีกบอร์ดหนึ่งนะครับก็ทางสมัยโรแมนติกเนี่ยเขาก็จะมีตัวบอร์ดมิกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นข้อด้อยซึ่งอย่างของค่ายอื่นเนี่ยเขาก็จะมีมิกมาในตัวเลยไม่ต้องมาตั้งค่าที่รีโมทหรือว่าจะต้องมีตัวมิกนะครับอันนี้เท่าที่เห็นแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ผมลองใช้ดูเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากนะครับถึกทนทานมากแต่ก็ไม่อยากจะชมนะครับเพราะว่าถ้าชมเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยมันมักจะเจ๊งทุกทีนะครับโอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้เป็นหัวใจมันนะครับโอเคที่เหลือก็จะเป็นสเต็ปดาวนะครับสเต็ปดาวก็คือตัวระบบของเราเนี่ยมันจะเป็น24โวลต์ใช่ไหมครับมาลดไฟให้กับรีเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะลดเหลือประมาณสัก5 หรือ 6โวลต์เนี่ยให้กับไปเลี้ยงบอร์ดรีเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายอันนี้เป็นฟิลนะครับฟิลอะไรที่ต้องใช้เนี่ยผมจะต่อเข้าฟิลหมดนะครับสวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เปิดระบบนะครับเปิดระบบอันนี้เป็นสวิตช์ไฟ L ของตัวไดชาร์จนะครับส่วนตัวนี้เป็นไฟให้ส่องสว่างไม่ให้ส่องสว่างตอนกลางคืนเฉยข้างหน้าข้างหลังนะครับโอเคสำหรับลูกเล่นตัวอื่นๆอย่างเช่นคันเร่งนะครับคันเร่งเครื่องก็จะใช้เป็นตัวเซอร์โวนะครับเป็นดึงคันเร่งเอามาติดข้างในก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีสตาร์ทถ้าเป็น
ถ้าเครื่องยนต์ใครเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่สตาร์ทมือเปิดปิดกุญแจนะครับ ก็มาต่อได้เพิ่มเติมได้นะครับตอนนี้ผมก็เอาแค่นี้แหละครับเอาแค่พอใช้นะครับโอเคน่าจะครบถ้วนหมดทุกอย่างนะครับถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็อินบ็อกซ์มาทางเพจบ้านสวนวัฒนาก็ได้นะครับตามลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับหรือกด Subscribe เอาไว้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนแรกที่ผมยังไม่มาพูดไม่มาอธิบายเนี่ยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังทดลองตอนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรแล้วก็มีปรับแต่งอะไรนิดหน่อยถ้ามีอะไรที่จะนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปมาอธิบายให้กับถัดไปนะครับ